สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเริ่มมาศึกษาเรื่องการทำพอดแคสต์เนาะก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องการจุดเตานะครับการจุดเตาดินของเรานี่แหละเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับคือทำคลิปเกี่ยวกับเตาดินเนี่ยแหละทำยังไงให้มันไปข้างหน้าคือพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครเห็นว่ามันช้าหรือมันไม่ทันใจอะไรเนี่ยก็ลองเพื่อนๆก็ลองให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆทำยังไงเรามาแชร์ความรู้ความสามารถสกิลในทุกด้านนะครับลองมาแชร์กันดูนะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการจุดเตานะครับในเมื่อเราจะทำเตาดินเนี่ยให้มันเป็นระดับอุตสาหกรรมขนาดย่อมและขนาดกลางได้เราก็ต้องมีการดำเนินการทำอย่างไรนะครับ ผมกลัวว่าที่ผมสื่อสารมาหลายคลิปเนี่ยมันเป็นภาพที่ตัดต่อค่อนข้างจะพอดีผมมีโอกาสได้ไปดูคลิปของเพื่อนๆชาวไอทีนะเขาทำคลิปดีมากนะครับคลิปสุดยอดเลยนะเพราะว่าเขาเก่งเรื่องการถ่ายเทข้อมูลเนาะและการนำเสนอการสื่อสารสารสนเทศนะถ้าแปลเป็นไทยก็คือแบบนั้นแต่ถ้า IT Information Translate อะไรเนี่ยมันในโลกมันกว้างนะครับกว้างมากทั้งเทคโนโลยีแล้วก็คือทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับเรื่องการสื่อสารเนี่ย communicate ของโลกเราเนี่ยมันไปรุดหน้าไปเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดมาเนี่ยมันทำให้เราได้เล่นกันบางคนยืนอยู่ในโลกของIT เนี่ยหมายถึงว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเนาะเดี๋ยวผมมาแชร์ความรู้นิดนึงนะครับทีนี้ผมไปดูคลิปเขาเนี่ยคลิปเขาตัดต่ออะไรดีมากนะแต่คนจำนวนดูน้อยมากนะครับเลยผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับวัตถุประสงค์ของผมก็คือว่าจะทำเตาดินไร้ควันเนี่ยให้มันเป็นระดับตำนานหรือทำให้มันมีความรู้เพื่อเผยแพร่หรือเผยแพร่ไปให้สังคมของเราเนี่ยได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับในกรณีถ้าผมถึงวันหนึ่งผมก็ต้องจากโลกนี้ไปนะครับผมคงไม่อยู่เป็นอมตะได้ที่ผมไปเห็นในของคนไอทีก็ทำเนี่ยเขาทำดีมากนะครับถ้าเขาเอาเทคโนโลยีหรือเอาแพลตฟอร์มเอาแอปพลิเคชันโปรแกรมอะไรต่างๆที่มีความรู้ความสามารถขนาดนั้นนะมาทำคลิปให้ผมนี่โอ้นะผมว่าไม่เถียงนะครับถ้าเกิดคนที่มีทุนทรัพย์เนี่ยนะครับรู้ก็จะทำวิจัยเรื่องเตาดินไร้ควันสมมุตินะผมมีตังค์แล้วกันเถอะผมมีทุนสักล้านหนึ่งนะทำยังไงให้มันเป็นช่องที่ละเอียดละเมียดละไมได้อะไรได้นะครับแล้วก็สื่อสารปุ๊บคือส่วนใหญ่เลยคลิปนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยผมสังเกตดูว่าโลกเนี้ยที่เราสื่อสารกันเนี่ยถ้าคลิปไหนที่คนเข้าไปดูแล้วเขาเข้าใจเลยสมมติว่าทำได้ให้คนเข้าใจได้คลิปหนึ่งเข้าใจ 50% 60% 70% พัฒนาไปเรื่อยๆจนทำให้คน 99.99% เนี่ยเข้าใจตรงนั้นผมว่ามันโอเคมากนะครับทั้งที่เรื่องที่เราช่องเราเนี่ยเป็นช่องแห่งความรู้แล้วก็อะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครจะมาสนใจไงแต่ผมว่าถ้าเรามีdestination แน่นอนpurposeที่แน่นอนว่าจุดมุ่งหมายเราคืออะไรเงี้ยแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมามีความรู้ด้วยแล้วก็ให้ความรู้เราด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันเป็นโลกแห่งการให้มันก็จะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับแล้วก็แผ่ไปเรื่อยๆนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงคิดยังไงปรับปรุงยังไงนะครับเอามาต่อกันเรื่อง การจุดเตาเราแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นที่คลิปผมก็โอเคนะการตอบรับมันดีกว่าอย่าง YouTube Channel มันจะเป็นcreator
analysis นะก็คือเขาจะมี AI เนี่ยเป็นการประมวลผลให้เราว่าดีขึ้นไหมอะไรไหมเขาจะทำประจำอาทิตย์ประจำสัปดาห์ประจำเดือนนะครับมันก็มีการตอบรับที่ดีขึ้นคุณทำยอดได้เยอะกว่าเก่าเท่านี้อะไรเงี้ยนะมันก็ดีนะครับผมก็ดีมากเลยแหละนะเพราะว่าเราไม่ต้องมาทำอะไรที่มันยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็เป็นคนที่อายุ50แล้วเนาะมันก็มีหลายเจนทั้งบ้านเรานะในโลกเราเนี่ยเจเนอเรชันของแต่ละแต่ว่าเราอยู่ร่วมกันนะเราอย่าลืมนะเราอยู่ร่วมกันนะครับมันไม่ใช่ว่ามีแต่เด็กมีแต่คนแก่มีแต่วัยทำงานอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลายบุคคลหลายวัยหลายคุณวุฒิวัยวุฒิทั้งทุกอย่างมันอยู่ร่วมกันนะครับเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นให้ได้นะครับนึกไปไกลแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มเรื่องการจุดเตาเนี่ยทำยังไงให้มันจุดเตาติดได้เร็วติดได้ไวทีนี้คุณสมบัติในการจุดเตาเนี่ยอันดับแรกคือฟืนถูกไหมครับที่ผมพยายามพูดเรื่อยๆว่าทำยังไงให้ฟืนเราจุดเตาติดเร็วติดช้ามันเพราะอะไรเงี้ยนะครับมันก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากฟืนเราเนี่ยเป็นปัจจัยหลักถูกไหมฮะเราก็มานำปัจจัยหลักเรามาวิเคราะห์ก่อนก็คือว่าฟืนเราเปียกขนาดไหนที่ผมเคยเสนอว่าถ้า3 อาทิตย์เนี่ยตัดไม้มาไม่ว่าจะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ8 นิ้ว6 นิ้ว10 นิ้วอันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางของไม้นะครับแล้วเอามาตากก่อนดีไหมนะครับ3 อาทิตย์เนี่ยผมเคยทดลอง3 อาทิตย์เนี่ยดีมากนะครับคุณภาพถ่านก็ดีนะครับแต่เรื่องคุณภาพคุณอะไรเดี๋ยวผมเสริมไปทีหลังอีกนะครับเพราะเรายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำตรงนั้นนะครับเอาตอนนี้ก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดเรามีฟืนขนาดนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับการเรียงไม้ทำยังไงภายในเตานะครับเรียงไม้อย่างเตาที่ผมออกแบบไว้คือมันมีปล่องเนี่ยทั้งหมด4 ปล่องถูกไหมนะครับเราก็เรียงไม้ตรงหน้าปล่องที่เราจะจุดไฟแหละเพื่อให้ฟืนแห้งตรงเนี้ยนะครับมันเป็นตัวที่ให้ความร้อนแก่เตานะครับแต่อย่าลืมนะครับไม้แห้งตรงเนี้ยปุ๊บถ้าเราจุดเตาโดยใช้พัดลมในการคอนโทรลโฟลว์ออกซิเจนเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่มีทางเอาท์เลทก็คือทางออกนะให้มันออกโล่งๆเนี่ยนะครับมันจะไม่มีเปลวเพลิงถูกไหมครับอันดับแรกเลยเราทำให้มันมีเปลวเพลิงก่อนนะครับเพื่อเข้าไปลนไฟลนเป็นไฟลนในเตานะครับเพื่อให้มันระเหยความชื้นเนี่ยออกมาได้เยอะนะครับแล้วก็จุดได้เร็วนะเพราะยิ่งถ้าเกิดอุณหภูมิแรกของสมการที่ว่า100 ถึง 200 องศานะครับตรงนี้แหละที่ว่าน้ำมันระเหยมาแล้วควันมหาศาลที่เป็นขาวๆครับทีนี้พอเป็นสมการที่2เนี่ยก็คือ200 องศาถึง500 องศาเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นกระบวนการที่ว่าขจัดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในเซลล์ของไม้ให้เหลือแต่คาร์บอนมันก็กลายเป็นถ่านแต่สมการสุดท้ายที่สำคัญก็คือคุณภาพถ่านที่จะให้มันเป็นถ่านกำมันเนี่ยนะครับธาตุกำมันนี่คือเรื่องคือมีธาตุคาร์บอนที่เหลือเนี่ยต่ำสุดนะไม่ใช่ต่ำสุด เปอร์เซ็นต์คาร์บอนที่อยู่ในถ่านเนี่ยเยอะที่สุดนะครับอย่างที่เขาทำเป็นอุตสาหกรรมถ่านจริงเนี่ยถ้า 80% ขึ้นไปเนี่ยโอเคแล้วนะครับเขาเรียกถ่านกำมันแต่คุณภาพตรงนี้ผมก็ยังเขาก็ยังไม่กำหนดนะครับว่าต้องมีคาร์บอนอยู่ในถ่านเท่าไหร่นะอันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาสูงสุดของเราแหละถ้าเกิดมันได้ 1,000 องศาแล้วนะครับเราก็ถือว่าเป็นถ่านกำมันแล้วกันสมมุติว่าเราทำได้สัก 70% ก็เป็นถ่านแกล่งเราว่าเถอะแล้วทีนี้เราก็คุณภาพตรงนั้นมันได้แล้วปุ๊บเราก็จัดการเรื่องการตลาดอีกทีนึงนะครับก็คือแบ่ง1 2 3 4หรือเพื่อนอาจจะแบ่งเป็น5 เกรดก็ได้ครับในการขายอันนี้เป็นเรื่องนี้เนาะแต่เรามาพูดวันนี้คือเรื่องการจุดไฟให้กับเตาเนี่ยทำยังไงให้มันติดเร็วนะครับส่วนประกอบสำคัญไม่ใช่ส่วนประกอบนะส่วนหลักของเตาเนี่ยนะครับในการเผาถ่านเนี่ยก็คือฟืนนะครับความชื้นของฟืนนะครับที่ใส่เข้าไปไม้ที่ใส่เข้าไปในเตานะครับอย่างที่2ก็คือนะครับไม้แห้งนะครับไม้แห้งที่คุณว่าจะเป็นเชื้อเพลิงในการให้ความร้อนแก่เตาแหละนะครับคุณจะไปกองไว้ตรงหน้าเตาตรงนั้นน่ะก็จะส่วนนะครับ
ถ้าในกรณีที่ใครมีไอเดียว่าเอาไม้แห้งไว้ตามเตาอีกตามที่คุณเรียงไม้น่ะที่เป็นแน่นๆนะครับแน่นที่สุดแล้วก็ให้มันเรียงเป็นจุดๆๆๆไปผมเสริมนิดนึงไอเดียผมก็คือผมเคยเอาถ่านนะถ่านพวกเศษถ่านเศษอะไรเนี่ยหวานเข้าไปเลยนะครับหวานเข้าไปในเตานี่แหละพวกเศษถ่านเละๆที่เราแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จะไปทำเรื่องถ่านอัดแท่งต่อเนี่ยเขาจะต้องคิดเรื่องนี้ไงเราเอาไปหวานเล่นทำไมเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าในกรณีเราไม่คิดอะไรมากก็เอาถ่านเละๆเนี่ยหวานเข้าไปแล้วถัง2 ถังแล้วแต่ปริมาตรของเตานะครับตรงนี้คือแล้วแต่ถ้าใครอยากให้มันติดเร็วก็นั่นแหละหมายถึงว่าเรียงไม้เสร็จแล้วนะก็หวานเข้าไปให้มันอยู่ระหว่างที่จุดที่ไม้มันยังไม่ชิดกันนะทีนี้ผมก็อธิบายนิดนึงก็คือในกรณีที่บอกว่าถ้าเรียงฟืนให้มันชิดกันเนี่ยทำไมมันเป็นฐานได้ดีแล้วก็เป็นแท่งดีอะไรดีเนี่ยคือเรื่องคือมันการถ่ายเทความร้อนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ถ้าเป็นถ่ายเทผ่านอากาศนะผ่านชั้นบรรยากาศเนี่ยเหมือนเราเรียงไม้ไม่แน่นน่ะมันก็เป็นไปได้ยากกว่าการถ่ายเทผ่านของแข็งนะครับอันนี้ลองเข้าไปหาอ่านใน Google ดูนะครับในการถ่ายเทความร้อนเนี่ยนะครับว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดไหมแล้วก็ในกรณีการเรียงฟืนเนี่ยนะครับในกรณีแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยก็มีผลอีกนะอันนี้จากแลบที่ผมทดลองเองนะครับผมบอกเพื่อนๆนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยโม้หรือเปล่าไปทำอย่างนี้จริงไหมอะไรเงี้ยก็คือเรื่องคือไปพอเรียงไม้แนวตั้งกับไม้แนวนอนเนี่ยไซเคิลไทม์ต่างไปนะผมนี่ไม่ได้เรียงไม้แบบนี้นะหมายถึงว่าที่ผมเผาขายนะครับเผาแล้วก็ขายแต่การตลาดผมก็ยังไม่ได้ทำโปรดักต์เป็น4 เคส 4 เกรดอย่างที่พูดหรอกนะครับเพราะว่าผมก็ขายแต่ถ่านฟืนธรรมดาแหละแล้วก็บรรจุภัณฑ์เพราะเรามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรเนาะแล้วทำไปด้วยหารายได้ตรงนี้เพื่อนี่แหละมันเป็นต้นเหตุที่ผมต้องไปทำงานก่อนนะครับเพื่อได้บัดเจ็ตตรงนี้ไปสร้างสิ่งที่ผมอันนี้คือเรื่องทั้งหมดของถ่านเนี่ยผมเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็สรุปเป็นแลบของผมมาแหละแต่ผลของแลบที่ผมบอกว่าเรื่องถ่านเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ผมก็วัดแค่โอห์มมิเตอร์นะครับมันก็เอามาเทียบเคียงกันได้นะครับในกรณีถ้าเราจะเอาความแน่นอนเนี่ยก็คือเดี๋ยวว่าเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่องการวัดมอยเจอร์เรื่องการวัดtemperature อุณหภูมิของการเผาอะไรเงี้ยนะครับอีกหน่อยเราก็ต้องละเอียดขึ้นนะครับเพื่อลดการเวลาในการผลิตนะครับยิ่งเราในล็อตใหญ่ๆเงี้ยสมมติว่าคุณมีไม้เป็นร้อยตันพันตันหมื่นตันเงี้ยนะครับเราต้องคิดไปถึงนู่นนะครับถ้าเรากูจะเผาแค่ไว้ใช้ตามบ้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าก็เราต้องคิดใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับในเขาเรียกว่าแผนในการวางแผนการผลิตว่างั้นเถอะนะครับทำให้ละเอียดทำให้กว้างขึ้นขยายสโคปขึ้นอะไรเงี้ยมันจะมีสโคปความกว้างของสโคปงานอยู่นะครับแต่หลักเล็กที่เราเริ่มกันเนี่ยก็คือเป็นจุดที่เริ่มต้นเพราะพื้นฐานอย่างเคยได้ยินพื้นฐานอิฐพื้นฐานตึกคืออิฐนะพื้นฐานชีวิตคือการศึกษาอย่างที่เขาพูดกันนะครับทุกอย่างต้องมีพื้นก่อนนะครับทีนี้ต่อนะครับในเมื่อถ้าเกิดเพื่อนอยากได้ให้มันติดเร็วเนี่ยเอาถ่านนะเอาไปหว่านปุ๊บเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันเป็นถึงตรงนั้นปุ๊บถ่านมันแดงขึ้นมันก็จะติดเร็วขึ้นนะครับแต่ไอเดียอย่างนึงคืออันนี้ผมเคยลองแต่ไม่ได้หลายครั้งสรุปแต่ก็น่าจะได้นะก็คือเอาจุดหลายทางนะครับคือจุดเตาจุดได้หลายทางถูกไหมถือว่าเรามีพัดลมสัก2 ตัวก็ได้นะจุด2 ทางก็ได้เนี่ยเอาสัก4 กล่องเนี่ยเราจุดสัก2 ทางนะครับเอาเรียงไม้ไว้2 กล่องแบบนี้แหละแต่เพื่อนก็จะเปลืองเรื่องไม้ที่มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงความร้อนมันจะกลายเป็นขี้เถ้ากันหมดนะครับไอ้ที่ว่าที่กองไม้เนี่ยกองไม้แห้งนะครับเราก็ต้องยอมเสียตรงนี้ไปแต่ถ้าเกิดใครที่คิดเรื่อง
การสูญเสียตรงนี้ทำยังไงให้มันสูญเสียได้ต่ำเราก็ทำได้นะครับก็คือคิดให้มันดีขึ้นเทียบกับระยะเวลาถ้าระยะเวลาเราเผาถ่านเนี่ยมันนานนะครับถือว่าเตานึงมันนานเกินเนี่ยเราก็มีจำนวนเตาเยอะขึ้นเนี่ยก็ได้นะครับในการรูปแบบในการบริหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำเตาเดียวนะครับลองคิดดูทำดูนะครับแล้วทีนี้ในกรณีถ้าเกิดเรามีกองฟืนสัก2 กองเนี่ยในทางเนี่ยเราก็จุดอย่างที่ผมว่านะมีคลิปนึงที่ผมบอกว่าให้ควันมันออกมาเต็มที่เลยถ้าในกรณีถือว่าไอ้ถังบำบัดผมที่ผมเคยทำเป็นคลิปนะเข้าไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับถังบำบัดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำในการแลกเปลี่ยนดีๆเนี่ยมีการวางถาด2 ชั้นแล้วก็มีการสเปรย์น้ำที่ดีกว่านั้นนะดีกว่าของผมนะของผมเป็นต้นแบบแล้วมันติดเรื่องงบประมาณด้วยครับก็เลยน้ำมันฉีดไม่ดีนะครับมันก็ยังได้ตั้ง60-70%นะถ้าเกิดเพื่อนทำกันดีๆเนี่ยเตา3 เมตรเนี่ยลักษณะเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรผมว่าเอาอยู่นะครับปริมาตร3 ตันเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับก็ลองทำกันดูแต่อีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแหละว่าถ้ามันใหญ่จริงๆเตา5 เมตร6 เมตร10 เมตรเนี่ยมันเป็นยังไงมันเอาอยู่ไหมนะครับในทางอุตสาหกรรมเนี่ยผมบอกก่อนมันหนักกว่านี้อีกนะครับเขาก็ยังทำเอาอยู่กันนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ 100% นะครับมันก็ทำได้แค่เต็มที่ก็ 80% 90% เนี่ยโอเคเอามาต่อนะครับถ้าเราจะทำจุด2 ทางเนี้ยผมว่าไปได้เร็วนะครับลดไซเคิลไทม์ด้วยผมไม่เคยทำจริงๆสักทีก็คือไม่เคยจุด2 ทางพร้อมกันผมเคยแต่จุดทางนึงติดปุ๊บแล้วก็ไปจุดอีกที่นึง ก็เคยมันก็เร็วนะครับมันทำให้แผ่ความร้อนไปเยอะนะแล้วอย่างนึงเมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยเปิดนะครับเปิดอินเลทก็คือไปเปิดเอาท์เลทก็คือไม่เปิดให้มันเป็นเพลิงนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมจะกังวลเรื่องขี้เถ้าเนาะความเป็นขี้เถ้าของเตาเราเรื่องขี้เถ้าเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนอยากจะดูว่าถ้าเตานี้ไม้เข้าเท่านี้แล้วเหลือฐานเท่านี้แล้วเอามาเปรียบเทียบกันขี้เถ้าขนาดไหนเอามาชั่งนะครับแล้วเพื่อนจะเห็นความแตกต่างนะครับผมแนะนำนะวิธีในการตรวจสอบคุณสมบัติของโปรดักต์ของผลิตภัณฑ์ก็คือฐานเราเนี่ยนะครับทำยังไงให้มันเห็นว่าเป็นขี้เถ้ามากขนาดไหนเนี่ยคือต้องมีการจดจำนะครับบันทึกต้องเป็นเอาขี้เถ้ามาชั่งน้ำหนักดีที่สุดนะครับเพราะว่าง่ายนะกิโลก็ใช้สเกลสัก20 โลก็ได้25 โลก็ไม่กี่บาทนะเครื่องละ1,000-2,000 กว่าบาทก็ลงทุนหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีแล้วยังไม่มีตังอะไรเงี้ยเราก็ลองเอาขี้เถ้ามาแพ็คเป็นถุงก็ได้นะครับแล้วก็มีกี่ถุงแล้วก็เปรียบเทียบปริมาณเอานะครับวัดจากปริมาณไม่ใช่น้ำหนักแล้วทีนี้ ในกรณีถ้าเกิดทุนน้อยนะผมบอกก่อนเวลาที่ผมทำเตาพวกเนี้ยบางทีผมมีเงินหลักร้อยก็มีนะครับหลักร้อยบาทเนี่ยผมก็เลยต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้มันเกิดงานขึ้นนะเกิดงานไม่ได้ว่างานอะไรนะก็คือมีโปรดักต์มาขายนะครับแล้วก็ได้มีรายได้ตรงนั้นขึ้นนะครับทำยังไงทีนี้ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนทำแบบนั้นปุ๊บน่ะมันก็จะมีละที่เท่าทานเตานี้ที่เท่าเท่าไหร่ตอนนี้ที่เท่าไหร่เนี่ยเอามาเทียบกันทานน้ำหนักได้เท่าไหร่ไม้ที่เข้าไปเผาใช้กี่ตันอะไรเงี้ยมันก็เห็นอะไรแล้วทีนี้เราก็พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆว่าทำยังไงล่ะให้ผลิตภัณฑ์เราได้เยอะสุดแล้วก็มีอะไรที่มันเลทออกไปก็คือหมายถึงว่าสูญเสียออกไปเนี่ยน้อยที่สุดนะครับมันก็จะทำให้เราพัฒนาเรื่องพวกนี้หรือใครไม่มีเวลาพัฒนาเรื่องพวกนี้ก็พัฒนาเรื่องโปรดักต์ก็ได้เรื่องฐานได้มาปุ๊บเอาไปอัดแท่งหรือเอาไปทำอะไรให้มันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นหรือทำฐานขาวก็ได้เงี้ยครับแต่ผมอยากให้เพื่อนจินตนาการในการจุดเตาเนี่ยออกนะครับเพราะว่าเตาพวกเราเนี่ยมันปิดถูกไหมมันมองไม่เห็นหรือเพื่อนบางคนอาจจะมีไอเดียว่าเนี่ยเตาเนี่ยลองเอาไซส์การ์ดติดไหมนะครับซื้อไซส์การ์ดมาสักฟุตนึงฟุตคูณฟุตเนี่ย1 ตารางฟุตนะครับเราก็จะมองเห็นในเตาว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยถูกไหมนะครับในอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยเขามีหมดนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นหลาย10 ตัวนะครับในเตาเผาแต่ละอันเนี่ย
แต่ที่ผมมีอยู่คลิปหนึ่งผมบอกถึงว่าถ้าเรื่องการ maintenance เนี่ยของเตาโลหะที่เราเห็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่ผมเคยไปแชร์ให้ดูนะที่300กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับไอ้ตรงนั้นก็มีผมบอกก่อนนะค่าเสื่อมของวัสดุเนาะถ้าพูดเป็นภาษาไทยนะครับมันก็เยอะนะครับเพราะว่าโลหะที่เราเอาไปเบิร์นให้มันร้อนเนี่ยนะครับหมายถึงว่าไอ้ถ่านเราเนี่ยไอ้ไม้เราเนี่ยทำให้มันเป็นถ่านอุณหภูมิมันสูงนะครับส่วนใหญ่พวกเตาเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยอิฐนะครับอิฐทนไฟนะครับทีนี้ถ้าเกิดในไอเดียผมนะในกรณีถ้าเป็นเตาใหญ่เนี่ยผมก็เห็นบางประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับเขาก็ยังเป็นเตาอิฐอยู่ถูกไหมแสดงว่ามันต้องมีปัญหาเรื่องวัสดุที่ทำเตาหมายว่าเตาโลหะเรานี่แหละนะผมไม่ได้ว่าไปแย้งใครนะครับอย่างเตาโลหะเนี่ยมันก็จะต้องมีอายุของเขานะครับเตาอิฐเตาดินเรานี่ก็เหมือนกันก็มีอายุแต่ว่าวัสดุที่เรามาซ่อมบำรุงเนี่ยมันถูกกว่าเนาะนะครับมันก็น่าจะมีอะไรที่แตกต่างกันดังนั้นเรื่องคลิปตรงนี้ส่วนสำคัญที่สุดก็คือผมบอกเพื่อนๆก็คือไฟฟืนนะครับที่เอาไปเป็นเชื้อเพลิงในเตานะครับที่ว่าจำนวนความชื้นของฟืนที่เอาไปทำถ่านเนี่ยผมบอกก่อนถ้ามันชื้นมากมันก็ใช้เวลาถูกไหมถ้ามันชื้นน้อยมันก็เวลามันน้อยลงแค่นั้นเองนะครับถ้าใครอยากจุดยากจุดเย็นจุดอะไรก็ตัดมาเข้าเตาเลยไม่เป็นไรติดแน่นอนนะครับก็คือวางกองฟืนไว้เยอะก็ได้นะครับวางไว้หลายจุดก็ได้แล้วก็แทรกไว้ในเวลาเลี้ยงไม้ก็ได้นะครับมันก็จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งคือฟืนนี่ก็ไม่ใช่ว่าดีสุดเนาะถ่านดีสุดเลยนะครับที่คุณเศษถ่านเศษอะไรเนี่ยเอาสาดเข้าไปเลยในช่องว่างของฟืนนั่นนะแต่ก็ติดนะครับแล้วก็ชนิดของไม้ก็เกี่ยวนะไม้ที่เขามีน้ำมันมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็ติดได้ง่ายกว่าสมมติว่าคุณเผาไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำมันอยู่ไม้ยางพาราเนี่ยนะครับมันก็ติดง่ายกว่านะครับในกรณีสดๆก็เถอะแต่ถ้าเกิดไม้ที่มันไม่ค่อยมีน้ำมันในการติดไฟอย่างไม้กระถินไม้มะขามเทศเงี้ยนะครับหรือไม้อะไรก็ตามที่มันไม่มีองค์ประกอบในการน้ำมันที่ว่าติดไฟมันก็ทำให้มันไซเคิลไทม์ก็เยอะขึ้นนั่นแหละนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากนะครับกด Subscribe กดติดตามเนี่ยกันเยอะๆนะครับเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยได้มีอะไรที่งอกงามงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเกิดมันยิ่งยวดได้ยิ่งดีนะครับผมอยากได้มีกลุ่มเป็นพันเป็นหมื่นล้านคนก็ยิ่งดีนะครับผมก็เห็นบางคอนเทนต์บางสาขาของเขาเนี่ยนะเขาก็มีการพัฒนาที่ดีแล้วก็ได้แชร์ความรู้หรือเอาความรู้ของเพื่อนในกลุ่มมาแชร์กันอะไรกันมันก็เป็นโลกที่เป็นโลกแห่งการให้จริงๆนะครับขอให้ช่องเตาดินไร้ควันนี่มีผู้ Subscribe เป็นล้านสักทีนะครับจะใช้เวลาสักกี่ปีก็ทำไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณมากครับ